それじゃおしまいにしようか。ここで決める。挙式紫視力を込めろ。全部払ってやる。ユージ任せてよ。เขามีแต่ของถูกและดีแต่นี่ตัวฟรีและดีจ้า 煩わせんな。สวัสดีครับผมใน GB วันนี้เราก็มาดูยูจิสีเขียวเหนียวซับกันดีกว่าว่าจะดีขนาดไหนเริ่มจากสกิล1ตีมอน1ตัวพร้อมบัฟครีให้ตัวเอง3เทิร์นแต่ถ้าใช้ตอนเข้าโซนยูจิจะบัฟดาเมจกับครีให้สีเขียวทุกคนในตี้ด้วยนะครับอย่างละ3เทิร์นやれ。ไม่เอาได้เกรงใจ แผลสีบนะอันเนี้ย油断はしない。สกิล2ตีมอน1ตัวพร้อมบัฟเบรกเกอร์ให้ตัวเอง3เทิร์นแต่ถ้าตอนเข้าโซนเนี่ยจะบัฟดาเมจครีแล้วก็ประกายทมินที่สีเขียวทุกคนในตี้ด้วยนะอย่างละ3เทิร์น勘弁。防げ。皆様前に集中を。まだ死ぬわけにはいかねえんだわ。行け。おとなしく。ไม่ดีเราเกรงใจ 叩きのめ。油断はしない。ต่อไปสกิลที่3ก็ตีมอน1ตัวนะแต่ว่าบัฟดาเมจให้สีเขียวทุกคนในตี้3เทิร์นด้วยและถ้าใช้ตอนเข้าโซนเนี่ยจะบัฟครีดาเมจเพิ่มให้อีก3เทิร์นด้วยนะโอ้โหสกิลดีอยู่ยักษ์กรันやれ。オラオラオラ。ここで決める。แล้วตีมอน1ตัวพร้อมแปะดีบัฟโดนสีเขียวตีแรงขึ้น3เทิร์นแถมบัฟดาเมจที่สีเขียวทุกคนในตี้อีก3เทิร์นด้วยอีจากที่ดูแล้วเนี่ยยูจิร่างนี้มันบัฟทุกสกิลจริงๆนะทุกคนส่วนตอนใช้ท่าประสานยูจิกับเพื่อนที่เชลติด้วยจะได้บัฟทันยุสึ3เทิร์นตัวดาเมจทันยุสึนี้ถูกใจสิ่งนี้ 視力を込めろ。全部払ってやる。邪魔をするな。順平。โอ้ดูดิ โคตรเท่นะครับยูจิจุมเปおとなしくしたろう。こいつで叩きのめす。どうで。ทีนี้พาสซีฟแรกก็เหมือนยูจิก่อนหน้าทุกสีเลยต้านทานดีบัฟเช่นพิษนะครับแล้วก็วิญญาณคำสาปเป็นต้นอันที่2บอกเลยว่าใหม่ฝุดเพราะยูจิมีโอกาสเคาน์เตอร์มอนที่ตีระยะประชิดได้ทุกเทิร์นและถึงแม้โอกาสจะแค่ 10% แต่ทุกครั้งที่เคาน์เตอร์ยูจิจะบัฟดาเมจให้สีเขียวทุกคนในตีด้วยนะ2เทิร์นอย่างดีเยอะกรันครับผมส่วนอันนี้ทุกครั้งที่ตีติดครีหรือประกายทมินยูจิจะบัฟดาเมจกับครีให้สีเขียวทุกคนในตี้อย่างละ3เทิร์นสุดท้ายโซนสุดยอดของดีที่ไม่ใช่ขิงดองทุกครั้งที่ตีติดประกายทมินจะได้สแต็กประกายทมิน1พร้อมเข้าโซนทันที5เทิร์นโดยในระหว่างอยู่ในโซนเนี่ยเปอร์เซ็นต์เคาน์เตอร์จะเพิ่มเป็น20โอ้โหพร้อมบัฟทันยุสึกับประกายทมินให้ตัวเองทันทีอย่างละ5เทิร์นแถมยังลดผลของดีบัฟพวกนี้ลงอีก 5% ด้วยนะแหลมโฮกและอย่าเพิ่งคิดว่าหมดยังมีอีกชิ้นทุกคนคือยูจิจะบัฟประกายทมิน3เทิร์นกับแพ็กเกจสุดคุ้มเพิ่มเกรดเอาตีนะครับให้สีเขียวทุกคนในตี้ไปอีก60โอ้โหแบกกว่านี้ดีไหมยูจิ ส่วนการอัพสกิลก็ 2-3 เต็มก่อนได้เลยนะสุดท้ายด้วยความที่ยูจิร่างนี้เป็นตัวที่เคาน์เตอร์ได้นะครับฉะนั้นเมมนี้เลยตอบโจทย์ฝุดๆหรือไม่ก็หาเมนูเพิ่มในยูสึเยอะมาใส่แทนได้เลย